ฮอดครึ่งพี่แรกครึ่งเสาพี่แรก อยู่พีกระท่วมนำ แม่นได้ครึ่งตัวนี้ดีบนครึ่งตัวนี้นะบ่ฮอดเข้าไปใน แล้วเจ้าคิดว่ามันท่วมนี่มันเป็นย้อนอีหยัง ย่านมันเป็นห้องแบบระบายบ่ทันบ่กับนี้นะแต่ว่าอยู่นี่อันได้เป็นมาจุหลายแม่นจุนี่จุดนักมีอยู่นี่หลายคนนึงคนสอบขับรถนี่นะแต่ตัวนี้ค่อยหาได้เห็นนี่แล้วลงเฟซมื้อนั้นบ่ปกติมีแต่เป็นแต่อยู่นี่แหละ โอ้แต่ว่าอยู่นี่เป็นตลอดเนาะ แม่นละเป็นตลอดแม่นละ ที่ว่าเป็นอันนี้ได้จักปีล่ะคิดว่าปัญหาคนที่นี่ คนกำบุดจื้อว่าได้จักปี เป็นมาตั้งห้างกัน4 ปีแล้ว แต่ข่อยอยู่ฟ้านั่นก็ยังรวบเก่าอยู่แล้ว ก็ถือว่าแต่เขามาตั้งห้างอยู่นี่4ปีนี่มัน แม่น เยอะปัญหาตัวนี้ตลอดเนี่ย อยู่ห้านนั่นร้านข่อยประเทศอันกล้องไว้นะเป็นน้ำเห็นรั้วมันเลยอยู่ห้านข้างนี่นะ แล้วคิดว่าอยากให้เพิ่นช่วยแนวใดแก้ไขแนวใดแล้วเพิ่นหาน้ำท่วม แต่คน ดาบนึงครับเจ้าลูกโดด ก็โดดแล้วอลิงเนาะกันฝนห้วยลงเนาะ มันระบายลงคลองบ่ทันนะ ถือว่าคน ที่บ้านลงมาแถวนั้นหักเลิกได้แถวบนสอนขับรถนะแถวลงหันเลิกได้ ยังลูกค้าเลย เลิกแถวนั้นนะ แล้วรถจักรไปได้บ่เพิ่น รถจักรบ่ได้รถใหญ่ไปก็บ่ได้ ระดับแล้ว โอ้รถใหญ่ก็ไปบ่ได้ บ่ได้แหละท่วมหลายได้ นี่ โอ้บ่ได้รถจักรรถใหญ่กว่ายังบ่ได้นะรถใหญ่ก็บ่ได้ ถ้าสับแกนในรถจักรก็ยังไปได้อยู่ทางห้องพีนี่ ไปพูดเพราะว่ามันติดปก แต่ ติ มาปีนี้อ่ะนั่นบืนมาเส้นทางเนาะบนเส้นทางไหนที่กันเนาะปีนี้เนาะน้ำหลาย หนักเลย บางทีอาจจะเป็นฝุ่นมันมาบ่ได้มาแบบแห้งเนาะแล้ววันนี้อาจจะเป็นของน้ำที่พระเจ้า น้ำมันตื้น แต่ละปีอย่างแถวหลังใจบ่เคยท่วมเด้บ่ทั้งหน้าเห็นบ่เคยปิดในนี้